อิงฟ้าทีวีเล่นอะไรกันดีอ่ะเล่นยันดียาก็เปิดยิ่งสุดกันไหมโอเคยันดียาก็เปิดยิ่งอาจารย์น่าตัวไหนลูกไหนหายไปแล้ว ไหนตัวอะไรไหมมันแปลงไหนไปทางนู้นทางนู้นหัวนั่น อิงฟ้าน่ะนั่นไง ไหนลูกไหนเฮ้ยมันตัวอะไรอ่ะเขาเรียกตัวอะไรอิงฟ้าฮะตัวอะไรนะลูกอุ้ยจริงๆด้วยเฮ้ยหมู่บ้านเรามีเซเลนเฮดได้ยังไงเนี่ยนั่นไงพี่ไอตัวไซเลนเฮดไหนอู้ใหญ่มากเลยอิงฟ้าน่ากลัวมากเลยมีไม้กระทาอยู่ฮะอิงฟ้าจะใช้ไม้กระทาทำอะไรมันฮะเสกให้มันเต้นเหรอลูกใช่เหรอทำได้เหรอเดี๋ยวลองดูนะเมาคีดานครับเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ข้าแจกคานข้าแจกคานทะลกหนังมันออกมาหมดทะลกหนังมันออกมาหมดมันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ข้าแจกคานข้าแจกคานทะลกหนังมันออกมาหมดทะลกหนังมันออกมาหมดมันฆ่าวัวมันฆ่าควาย ข้าแจกคานข้าแจกคานทะลก